อะไรทำให้ชีวิตมีความหวังมีช่วงเวลาหนึ่งที่พระเจ้าไม่ตรัสกับประชากรอิสราเอลผ่านทางผู้ส่งสารของพระองค์อีกเลยเป็นช่วงเวลา400 ปีแห่งความเงียบสงัดแต่วันหนึ่งพระเจ้าแต่งตั้งผู้ส่งสารคนใหม่เขาพูดกับประชาชนว่าจงกลับใจจากการทำผิดบาปของเจ้าและหันมาหาพระเจ้าเพราะเวลาที่พระเจ้าจะทำให้ทุกอย่างกลับสู่สภาพดีใกล้เข้ามาแล้วในระหว่างนั้นมีชายคนหนึ่งชื่อโยเซฟอาศัยอยู่ในอิสราเอลเขาเป็นเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิดโยเซฟมั่นหมายกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อมารีแต่ก่อนที่ทั้งสองจะแต่งงานกันปรากฏว่ามารีได้ตั้งท้องโดยฤทธิเดชของพระเจ้าขณะที่ยังเป็นสาวพรหมจรรย์เมื่อโยเซฟรู้ว่ามารีตั้งท้องก็ตั้งใจจะถอนมั่นอย่างเงียบๆเพราะไม่อยากให้เธอต้องอับอายต่อหน้าผู้คนคืนหนึ่งขณะที่โยเซฟกำลังครุ่นคิดเรื่องนี้ทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็มาปรากฏกับโยเซฟในความฝันโดยพูดว่าโยเซฟอย่ากลัวเลยที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของเจ้าเพราะว่าเด็กที่อยู่ในท้องของมารีนั้นเกิดโดยฤทธิเดชของพระเจ้ามารีจะคลอดลูกชายจงตั้งชื่อเขาว่าเยซูเขาจะช่วยผู้คนให้รอดจากความผิดบาปของพวกเขาโยเซฟจึงเชื่อฟังตามนั้นเขาไปรับมารีมาเป็นภรรยาของตนทั้งสองไม่ได้หลับนอนกันจนกระทั่งมารีคลอดลูกชายระหว่างที่ใกล้กำหนดคลอดโยเซฟและมารีต้องเดินทางไปยังเบธเลเฮมบ้านเกิดบรรพบุรุษของเขาเพื่อจดทะเบียนสัมมโนครัวแต่ที่นั่นไม่มีห้องว่างเลยมารีต้องไปคลอดในโรงเลี้ยงสัตว์และใช้รางหญ้าที่ใส่อาหารสัตว์เป็นที่นอนของทารกน้อยพวกเขาตั้งชื่อทารกว่าเยซูซึ่งในภาษาท้องถิ่นแปลว่าพระเจ้าทรงช่วยให้รอดคืนนั้นคนเลี้ยงแกะที่อยู่ในทุ่งนาใกล้เคียงกำลังเฝ้าฝูงแกะอยู่ทันใดนั้นมีทูตสวรรค์ปรากฏต่อพวกเขาและกล่าวว่าอย่ากลัวเลยเรานำข่าวดีมาเป็นข่าวดีที่นำความสุขมาแก่คนทุกคนผู้ที่พระเจ้าสัญญาว่าจะมาเพื่อนำความหวังมาสู่โลกได้บังเกิดแล้วในวันนี้มีทูตสวรรค์จำนวนมากปรากฏตัวขึ้นและร้องว่าสรรเสริญพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ผู้สูงสุดผู้ประทานสันติสุขแก่ประชากรของพระองค์บนแผ่นดินโลกภายหลังเหล่านักปราชญ์ผู้ศึกษาดวงดาวได้เดินทางจากแดนไกลมายังอิสราเอลพวกเขาเดินตามดาวประหลาดและถามว่ากษัตริย์ผู้บังเกิดใหม่อยู่ที่ใดเรามาเพื่อจะนมัสการพระองค์พวกเขาเดินทางไปเบธเลเฮมเมื่อได้พบพระเยซูและพ่อแม่ของพระองค์แล้วพวกเขาก็นมัสการพระองค์พร้อมกับถวายทองคำและของขวัญอื่นๆที่มีมูลค่าสูงคุณคิดว่าทำไมพระเจ้าจึงส่งพระเยซูมาบนโลก